ใครที่ทำคลิปแล้วรู้สึกว่าการโชว์รูปภาพในคลิปมันน่าเบื่อเนี่ยลองวิธีนี้ไหมเทปะกิฟชอบเป็นอันนี้มากเลยแต่ว่าทำหายไปแล้วหรือว่า transition แบบนี้ใครชอบ transition แนวแบบ vintage เหมือนกล้องอะไรเงี้ยเดี๋ยววันนี้มาพาทำด้วยกันถ้าใครอยากรู้เรื่องย้อมสีหรือว่าเกรดสีวิดีโอเนี่ยกิฟเคยทำไปแล้วในคลิปนี้ส่วนคลิปวันนี้จะโฟกัสที่เรื่องการทำ transition เป็นหลักวันนี้มีมาเล่าให้ฟัง3เทคนิคค่ะกิฟทำในโปรแกรม Adobe Premiere Pro นะคะแต่ว่าคิดว่าน่าจะเอาไปประยุกต์ใช้กับโปรแกรมอื่นได้เทคนิคแรกน่าจะง่ายสุดแล้วค่ะก็คือการซ่อนรอยต่อของคลิปใต้แสงรั่วหรือว่าฟิล์มเบิร์นพวกไฟล์คลิปแสงรั่วแบบนี้สามารถเสิร์ชหาได้ทั่วไปเลยค่ะอย่างของกิฟก็ซื้อมาหลักๆที่เราต้องมองหาคือคลิปที่มันมีสว่างวาบทั้งจอณจุดใดจุดหนึ่งเพื่อเราจะได้ซ่อนรอยต่อของคลิปใต้แสงนั้นอันนี้กิฟมี2คลิปวางอยู่ในไทม์ไลน์และกิฟก็ลากเอาแสงคลิปที่กิฟโหลดมาเนี่ยมาใส่อย่างไฟล์นี้เล็กไปกิฟก็มาทำให้มันใหญ่ขึ้นตรงสเกลให้มันพอดีกับเฟรมของเราแล้วก็มองหาจุดที่มันสว่างวาบทั้งคลิปแล้วก็ตัดแบ่งเอาไว้นิดนึงแล้วก็เอามาวางทับตรงรอยต่อระหว่าง2คลิปหลังจากนั้นไปที่ Effect Control แล้วก็เปลี่ยนตรง Blending Mode ให้เป็นสกรีนเราก็จะได้แสงวาบๆตรงรอยต่อของคลิปแล้วแต่ภาพอย่างเดียวไม่พอเราต้องหาซาวด์มาใส่ด้วยค่ะอันนี้กิ๊บไปที่เว็บ Epidemic Sound แล้วก็เสิร์ชหาเสียงฟิล์มเสียงอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายลงเอยได้ที่เสียงสไลด์โปรเจคเตอร์เสียงแบบนี้แล้วก็โหลดมาเอามาใส่ตรงให้มันพอดีกับช่วงเปลี่ยนคลิปพอดีเพื่อความได้ฟีลขึ้นไปอีกกิฟก็ไปหาเสียงเครื่องโปรเจคเตอร์ค่ะเสียงเป็นแบบนี้เอามาใส่เป็นแบ็กกราวด์เสร็จแล้วแบบแรกอันต่อไปเป็น transition แบบปรับโฟกัสเหมือนกับว่าเราหมุนเลนส์แล้วก็เปลี่ยนเฟรมดูทันไหมลองดูอีกทีเราเริ่มต้นด้วย2คลิปเหมือนเดิมโดยรอบนี้เราจะไปสร้าง transition ช่วงท้ายๆของคลิปแรกเราจิ้มเลือกคลิปแรกก่อนเริ่มต้นก็ไปที่ Effects พิมพ์คำว่า Gaussian Blur แล้วก็ลากมาวางทับคลิปแรกตรง Effect Control ด้านบนก็จะมีคำว่า Gaussian Blur แล้วเราไปที่ช่วงท้ายของคลิปคลิกรูปนาฬิกาตรงคำว่า Blurriness 1 ทีแล้วก็จะมีจุดตรงนี้โผล่มาเรียกว่า keyframe หลังจากนั้นก็ลากตรงนี้ให้เบลอที่สุดเท่าที่เราอยากได้แล้วก็ลาก keyframe เนี้ยให้ไปชิดขอบเลยมันจะได้เบลอที่ตอนจบพอดีหลังจากนั้นกดลูกศรถอยหลังที่คีย์บอร์ดสัก 3-4 ทีมันก็จะถอยหลังให้เราประมาณ 2-3 เฟรมแล้วก็คีย์ตัวเลขเป็น0เราก็จะได้คลิปที่เบลอช่วงท้ายแบบนี้ถ้าใครรู้สึกว่ามันเร็วไปก็สามารถลากจุดแรกตรงนี้ให้มันห่างออกไปการเบลอมันก็จะช้าลงนิดนึงอันนี้กิฟรู้สึกว่ามันยังเบลอไม่พอกิฟก็เลยกลับไปที่คีย์เฟรมอันหลังแล้วก็ลบออกกด delete หลังจากนั้นก็ลากให้มันเบลอกว่าเดิมแล้วก็ลากคีย์เฟรมนั้นกลับไปที่ช่วงท้ายแบบเดิมแต่ถ้าเราสังเกตดีๆเนี่ยเวลาเราหมุนเลนหลายๆตัวมันจะซูมเข้านิดนึงที่เขาเรียกกันว่า focus breathing ดังนั้นเราจะทำให้มันซูมเข้านิดนึงตอนท้ายจังหวะเดียวกับช่วงที่มันเบลอด้วยการไปที่ scale คลิกนาฬิกา1 ทีก็จะได้คีย์เฟรม1 อันกดลูกศรไปข้างหลังอีกนิดนึงแล้วก็ลากตรงนี้ให้มันซูมเข้าเล็กน้อยก็จะเกิดคีย์เฟรมอันที่2แล้วก็ลากคีย์เฟรมอันที่2เนี่ยไปที่ตรงท้ายคลิปเหมือนกันพยายามทำให้คีย์เฟรมทั้งบนทั้งล่างเนี่ยมันอยู่ในแนวเดียวกันมันจะได้เปลี่ยนพร้อมกันเรื่องคีย์เฟรมเนี่ยมันอาจจะงงนิดนึงแต่ว่าใช้บ่อยๆน่าจะคล่องหลังจากนั้นกิ๊บก็เอา Sound Effect ใส่แบบเดิมเลยค่ะและอันนี้ก็คือสิ่งที่ได้เทคนิคต่อไปก็คือทำเป็นโฟโต้สไลด์กิ๊บไม่แน่ใจมันเรียกว่าอะไรแต่มันเหมือนเวลาเอาฟิล์มเข้าไปใส่ในโปรเจคเตอร์สมัยก่อนจะทำให้มันอยู่ในกรอบแบบนี้ก็ได้หรือว่าจะทำเป็นเต็มเฟรมปกติก็ได้เหมือนกันกิ๊บเอาภาพมาเรียงกันบนไทม์ไลน์และ3ภาพแล้วก็ลากเอาเฟรมที่เป็นไฟล์ PNG มาวางทับเฟรมภาพที่มันดูเก่าๆอย่างเงี้ยจะโหลดเอาก็ได้หรือว่าจะทำเองก็ได้อย่างอันนี้กิ๊บก็ทำขึ้นมาเองถ้าขนาดรูปมันไม่พอดีกับเฟรมเนี่ยก็คลิกที่รูปแล้วก็ไปที่ Effect Control แล้วก็ปรับขนาดรูปตรงสเกลให้มันพอดีกับขนาดของเฟรมเราจะเริ่มทำโฟโต้สไลด์กันแหละอันเนี้ย transition มันจะเกิดขึ้นที่ช่วงต้นของรูปภาพดังนั้นเราก็ลากเคอร์เซอร์ไปที่ต้นของรูปภาพคลิกเลือกที่รูปภาพแล้วก็ไปที่ Effects Control กดเครื่องหมายลูกศรที่คีย์บอร์ดสัก 5-6 ทีหลังจากนั้นก็กดรูปนาฬิกาหน้าคำว่า position ปั๊บสร้างคีย์เฟรม1 อันหลังจากนั้นก็กดถอยหลังไปที่ตอนเริ่มต้นลากตรงเนี้ยให้มันขึ้นไปนิดนึงรูปภาพมันก็จะขยับขึ้นไปลากให้มันไม่เกินเฟรม
เราก็จะได้รูปภาพที่ขยับแบบนี้แต่อันเนี้ยมันจะยังขยับแบบแข็งๆอยู่ถ้าเอามาสโลว์ให้ดูมันก็จะแข็งๆแบบนี้สิ่งที่เราอยากได้คือเราอยากได้การขยับที่มันซอฟต์ๆนุ่มๆแบบนี้วิธีการก็คือเราไปที่คีย์เฟรมอันหลังเลือก ease in หลังจากนั้นไปที่ลูกศรกดลงมามันก็จะมีเส้นกราฟใต้คีย์เฟรมโผล่มาเราก็ไปที่จุดตรงนี้ลากให้มันกลายเป็นรูปนี้รูปภาพมันก็จะแลนดิ้งนิ่มขึ้นแหละถ้าใครรู้สึกว่าอยากให้มันช้าลงก็สามารถลากคีย์เฟรมอันที่2ให้มันยาวขึ้นไปอีกมันก็จะแลนดิ้งช้าลงอีกแต่กิ๊บก็แค่ทำแบบนี้ซ้ำทุกๆรูปแค่นั้นเองค่ะอันนี้กิ๊บอยากได้ sound effect ตอนเปลี่ยนภาพเป็นเสียงคลิกก็เลยไปหาแล้วก็ได้เสียงคลิกอันนี้มาดาวน์โหลดเสียงแล้วก็ลากเสียงมาให้มันพอดีกับจังหวะเปลี่ยนภาพแค่นั้นเองหรือถ้าจะวือว้าขึ้นไปอีกเราเอาไปผสมกับเทคนิคก่อนหน้าก็ได้ค่ะก็คือให้มันเบลอนิดนึงก่อนที่มันจะเปลี่ยนภาพแบบนี้วิธีก็คือไปที่ Effects ลาก Gaussian Blur มาทับที่คลิปหลักการเหมือนเดิมเลยค่ะแค่สลับกันก็คือมันจะเบลอช่วงต้นและชัดช่วงท้ายลากคีย์เฟรมให้ตรงกันกดนาฬิกาปั๊บถอยหลังไปช่วงต้นลากให้มันเบลอสุดๆไปเลยคลิกขวาที่คีย์เฟรมอันหลังกด Ease Inดรอปลงมาทำเป็นรูปนี้รูปภาพมันก็จะเบลอช่วงต้นแล้วค่อยๆชัดขึ้นแค่นี้ก็เสร็จแล้วใครที่จะเอาเทคนิคพวกนี้ไปลองใช้ในคลิปแนะนำว่าให้ไปลองใช้ Epidemic Sound ค่ะผู้ซึ่งเป็นสปอนเซอร์ของคลิปนี้เพราะทุกอย่างที่ทำมาในวันนี้ถ้ามันไม่มี Sound Effects อะมันไม่ได้ Epidemic Sound เป็นเว็บไซต์เพลงแล้วก็ Sound Effects ที่ไม่ติดลิขสิทธิ์ค่ะเป็นเว็บที่กิ๊บใช้มาตั้งแต่เริ่มทำคลิปนั่นแหละเขามีเพลงเยอะมากๆอย่างหมวดที่กิ๊บใช้บ่อยๆก็จะเป็นเพลงประเภท Alternative Hip Hop เพลงแจ๊สเพลงคลาสสิกเพลงสำหรับพอดแคสต์คือมีหมดเลยสามารถไปเลือกได้เลยใครสนใจสามารถสมัครได้ที่ลิงก์ด้านล่างนะคะทดลองใช้ฟรี30 วันวันนี้ก็มีเรื่องมาแชร์เท่านี้ค่ะไว้เจอกันคลิปหน้า